เจ้าเหี้ย กลัวนี่จ้ะ เพราะที่เราเขาเสียกลัว เป็นตลาดจ้ะ เขาวนแต่หอยอยู่นี่วะ สิ เขาถือว่าเฮ้าบ่ไปใช้มาใช้ มาเฮาก็ต้มกินไปตัว กินกับตำบักหุ่งดิ ว่า แต่โคกที่เป็น มิ้นก็ ประ ตา ห ย ยัด ก็ ห มิ้น อยเนี่ยก็ไม่ได้ เพราะมันถึงเอาดีว่าหอยถ่ายกินตุ่มก็จับงานมันจะหน่วยใหญ่ นี่ก็เราบ่นั่งซื่อๆพี่น้องเอ้ยนั่งแล้วก็สวกหน้าสวกหลัง นั่งก็หิวมุนวัดล่ะ นี่ก็ไม่ได้ควายง่ายอย่างว่าท่านได้ตายเลยค่ะ ขึ้นมาแล้ว ไก่ บ่ ที่เคียมขึ้นมา ต้องบักหลาย โอ้ย เด่นชายหาดแล้วบัดนี้ โอ้คน นั่งชายหาดเด่นหอยแล้ว ไปขวดอยู่แกนให้สิหลาย นี่ยังสร้างมาอยู่นั่นเป็นสิ่งก็ไม่กับเป็นแต่ควดง่ายเนาะ นี่ แต่นั่งหาอยู่ตัวละ ยังก็จะกอก นี่ โอ้ยหอยสลีบ่นี่ เอาคือดีแปลกคือกันพี่น้องเขาอีสานบ้านเฮาเราใช้มีแต่แนวอยู่แนวกิน ไก่เคียมันขึ้น ก็จะหมดไปใช้มาใช้อาหารอีสานเนาะ โอ้ยจะหน่วยไก่เคียนขึ้นยาวฝาง ใกล้เคียงขึ้นลายอยู่ด้วยล่ะแม่ไม่ตายกับลายอยู่นะ เพราะเราอาจจะเอาหัวเมืองนอกสักฝั่งเอาเมืองนอกกันโดยเมืองนอกทั้งลาว ดี สปปลาวป่ะ โอ้ยไก่เคีย มีลายเธอเด้ผู้เบาทั้งสปปลาว นี่กินเคียว่านี่ยังแน่ แดนลงไปนั่นผู้เบา มาเคียดิจะมิ้นหอยหรือมิ้น นั้นนั่ง มิ้นจ้ะกอดอยู่ว่านี่นะค่ะเอาบ่หยาดเมื่อยหยาดตายกับบ่หยาดเนาะวะบ่มีว่าเนี่ยอยู่ไหน ยิ้มหนานจะไหมยิ้มฟังอ่ะคุณจุ๊บผู้จับทุกคนโอ้ โอ้ เป็นนั่งเฮ็ดได้สด แต่ละแป๊บหอมไม่ค่ะดอก สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆช่องฮักอีสานแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมเนาะค่ะช่องฮักอีสานบ้านเฮาเนาะเพราะว่าท่านที่กดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเนาะค่ะกระดีคือกันหรือว่าบ่กดไลค์บ่กดติดตามเบิ่งซื่อๆก็บ่เป็นหยังค่ะทางเฮาก็ขอขอบคุณหลายๆคือกันค่ะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจเนาะไม่ก่อเนาะ ค่ะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจกำลังเชียร์ช่องฮักอีสานบ้านเฮาครอบครัวฮักอีสานบ้านเฮาค่ะเพราะว่าสิเป็นช่องฮักอีสานบ้านเฮากับช่องแม่เกาะพระถิ่นฮักอีสานบ้านเฮากะซ้ำเบิ่งช่องเดียวกันค่ะ เบิ่งนี่เป็นยังนี่ที่ เอาหัวหอยไปน้ ถามไม่ได้เพื่อน ำใส่เครื่องปรุงมันเป็นต้มก็จับคอหมูจ้ะมื้อนี้ แล้วหลดตายเบิดไก่เคียวนี่ คิดบวง ไอ้จับขี้เฮ็ดของหนึ่งฝานห ฟั นึ่ ง ง แห้งก็ได้พี่น้อง ค่ะนั่นนะ หอยกับขี่หอยเนี่ยมันเป็นหมกบ่มีหมกบ่หวาน หมูแนวไร แล้วมันตลก ที่หมูแดง มัน บ่ มีหมกมุกมีโลเอาไปขายได้เป็นแสนเป็นล้าน ครับสดกันพี่น้องแต่ว่าจะกี่เอาไปสดต้มสดแกงสดแกงเฮ็ดพอสดอันแกงเฮ็ดพอจะไข่หมดแดงสามารถจะไปหาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายมันไม่บวงเอาเนี่ยพี่น้องเอ้ยสดดีคือการแห้งเด็กเปียบโม่สมมติมันจองเขาได้ให้เน่าขึ้นอย่างนี้ จับตายดิ เน่าเลย หัวหอยใส่ก็จับป่ะแต่ย้ำแซ่บนะหอมพริกไทยดีสูตรพริกไทยดำนั่นน่ะหมูยอใหญ่หมูยออุบล เขาซื้ออยู่บนบ่ จ้ะเพราะว่าซื้ออยู่อุบล ซื้ออยู่กรุงเทพเลยหมูยอ อันแมนหมูยอกรุงเทพต้มกินด้วยให้อยู่นะพี่น้อง งัดมาย่านตะปู ต้มบ่ยากสวยหอมใส่
วันนี้ย่าก่อปูถิ่นแล้วอั่นพามาเปิดร้านอาหารบ่ แล้วก็มัด คือจัดเลี้ยงคือจังเป็นร้านอาหารแท้ รับทราบด้วยเขามาเส้น แจกบ่ ไทยเนี่ย เซ็นซื้อนี่คือแจกบ่ เดี๋ยวเขามา ลงทะเบียนบ่ อาหาร ก่อนแล้ว บรรยากาศก็ได้ขวาหอยไปน้ำพี่น้อง โอ้ย ได้พอออมไปหอย พ่อสิไปเอา ผู้ใดมันอันอุดหนุนร้านก็จับกับขวาหอยฟรีว่าซั่นย่าก่อว่า ไม่ได้ซื้อหรอกหัวไหนเก่าโหลด อันนี้หอมเจียวจ้ะเฮาเจียวเองก็ได้ก็แห้งหอม แต่ว่าเฮาก็สิบ่มีเวลาเจียวดอกซื้อเอาของเพิ่นนี่ละของเพิ่นก็แซ่บคือกัน คนเสือ กินเล่นก็ได้เด้อพี่น้อง แล้วก็เสือ ได้อยู่ ว่าวันไหน เหนียวๆแน่ล่ะก็จับจังแซ่บ ฝนมันก็เกี่ยว ใส่ไปน้ำใส่เสร็จมันใส่น้ โอ้ ำล้างไปน้ำใส่ไปน้ คือวอลเดือดให้ทิ้งมาใส่ยังไง กระแม่นี่แล้วออกแล้วตก ต้มก็ต้มในถุงเพราะว่าอย่าต้มเลย สบายว่าเอาถุงน้ำนั่งเจอป้างมันจะคิดจังว่า ำก็เรียกว่าขวดก็เรียกว่าคิดไปคิดมาเอาถุงดีกว่ามันสิสุกไว้กว่าซะดอก หมอกคนบวมปานเดี๋ยวนอนพี่น้องเลย ลูกค้าจนห่อหาวหรือว่าฝ่าวเฮ็ดก็ได้ ลูกค้ามาแต่ใส่ มาแต่อัดตะปือ คือปานแต่ไก่แท้อยุบสปปลาวผู้เด็ดน่ะอัตตะปืน จะมันถูกมันบ่อนกันเลยนี่ งามหลายนั่นบ่เขาว่าไสยาบุรีสวรรค์นาเขตนั้นมีของดีๆค่ะให้ชื่นใจแปลงอัตตะปือความพันนี่เอียงก่อนความพัน ยัง เส เนาะ กองมันไงโอ้ มันบ่สุกบ่จักเลย ว่าบ่เข้าเถอะ มีจานมีอ่ะ จำปาสักปากเสเดนใต้ช่างอะไรเป็นตาหน้าเบิ่ง น่าพี่น้องห่วย ห่วย ไม่กินบ่ได้ดอกนี่ว้า อีหยังน่ะหวานคือเป็น ต้มเลือด คือ พี่ เป็ น้อน ง เน่าเลือดน่ะหวาน มันคือขี่โพด อีหยังเนาะตั้งใจเบ่งบ่ คือคนงานก็ไปกินได้บุเรีย อย่าเลย บ่ใส่บ่เนี่ยนี่ อืม อยากกันจังส่วนใส่ไผอยาก นี่ อยาก เลือดพี่น้องเลือดหมูต้ม เอาไปลูกใส่ปุ่น เจ้าเลือดมาฟังความเฮา เลือดมันเน่าแล้ว บ่ เส้นยี่ห้อนี้เขาว่าสุกไว15 วินาทีว่าท่าน โอ้ย แม่นอยู่บ่ถ้ามันอีกจังน้อยเนาะมันสิยัง น้องหมานกับสิมาอืดอยู่ ตั้งแต่สิปรุงเลย ว่าอันหลังก็เป็นยังสิครับอันหลังเสียนตัวนี้มันจะเป็นยังสิมันสิบ่อืดแต่ข้างบ่หลังมันสิ ว้ายคันบ่ล่างนี่ข้นเหนียวตุ้ยพู้นแล้วต้มแบบนี้บ่ได้เลยล่ะต้องแยกน้ำคันบ่ล่าง เอาดีๆได้เอาเกิน พี่น้องเลย เครื่องป จั รุ บ ง หมู มา ใหญ่ จับใหญ่พี่น้องก็จับใหญ่ ทะเลทางไหนน้องจอยมันอันจอยอันจอยนิทานอัน ๆหมอกก็ได้มันก็ แล้วไปขอดูกู แถวที่ตักนี่ ให้ตัก วา เสิร์ฟให้เนาะ จ้องตุกลูกไปใส่ เอามานำอยู่เลย ให้ตักให้เนาะหรือสิตักเอาคอไปน้ำอู้ก็จับคอหมู ตักให้มีเขาเนี่ย บ่อึด โอ้นั่งเต่า ร้อนร้อน เอามาให้ เยอะแยะเลย อ่างคือกินอยู่ อ่ากินหมดไหม เอาไม่เฮ้ย อ้าว อ่า พิเศษพิเศษเลยเนี่ย สงคือแถวบ้านเนาะก็จับ ตักให้มีเต่าเนี่ยสวยๆหน่อยนะ เอาตัวนี้เอาคอให้เราอยู่บ่ เอาแต่หมูหยอด หมูหยอด ข้าวแหนก็ เอาไปสอนมาเลย เฮ็ดบาปผู้เฒ่าอีกแล้วเอาคอเอาตีนให้ผู้เฒ่า กูนั่ง ตุ้มแต่งอยู่ จิจักนางให้ซัน ไม่ชิ้นบ่กินของข้าวเช้าพี่น้องไว้ทา ถ่าแต่เช้าแล้วบ่เนี่ย เที่ยงบ่าย จนบ่าย เอาอีกเอาเต็นให้ หมูยอเอาเส้นเนาะใส่โอ้โอ้ พ เนี่ อย ละ มาคือมันนะหวานเข้าไป
แซ่บ บักนี่หรือพวง ทั้งหมดกันเนี่ยยัง หาก่อนก็จักบาทก่อนข้าจะบอกท่อ ว่างเลยว่างเอาว่างไว้หั่น อือ เก้าอี้อันว่า ข้าก็บอกท่อง แงก ได้ งอแงกงอแงกอยู่ ท่องมันมีเหือมีแห้งดาแม่มันห้างบ่มีเหือมีแห้งสิดา หิวอย่างเดียว นี่อย่างเดียวเลี้ยงกกเสาได้อย่างนี้ ไอ้แม่เนี่ยสิบ่เปลืองก็จับ ใช้ ซ่อ เป็น น เบิดแล้วบ่ ข้าห่อนก็คือได้เอาสอนมาแม่ตีแต่ โอ้พี่น้องเอ้ยผมเป็นตะเสียบจักเราก็เรียกขอบคุณทีมงานหาอีสานบ้านเฮา หอม หลา เจียวย ที่นี่แซ่บอยู่ ๆเฮ็ดแต่สิ่งดีๆถ้าจะกินก็น่าจะเสียบไว้พี่น้องเบิ่งน้ำกันกินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย คือเห็ดโผด ตัก เอ เอา อ ติ เอาคักปานนี้บ่ โผดยังก็ซ้ำกันนั่นตัวกับเจ้า เอาปานนั้นบ่ หัวได้ตีนั่นนะมาให้พ่อโอ้ยเอาสิเอาคักๆรถบ่ได้คักพี่น้องเอ้ยมันหัว บ่เบิ่งเบิ่ง โคตรแล้วนะเขาเป็นโคตรเรือตัวน่ะ ขอระวังให้ขายหน้าขายตาซื่อๆหรอกเป็นคนใจหลายคนตัวเรา ปูหมาดบ่ไม้ เขาแนมเห็นด้วยตาอยู่สิว่าใจหลายใจกำ เรามักเลยปูหมาด โอ้เสียบหลายใช่ละสักฟังเอามา ไปน้ำตาลพริกเฮาอยู่ให้อยู่นะจังซี่ล่ะมอมๆแม่มๆแน่พี่น้อง เอาเข้ามาไว้มันกัน อยู่กับ เขา พี่ บ่มัก กินจับจ่าย เขาบ่มักรัดที่บังคับต้องมาเอาเขามาพี่เขามาเขาบ่เอาต้องตั้งไว้หั่นละ ยังก่อนคุณลูกคืออัน เอาน้ำปลามาให้หน่อย คุณลูก คุณแม่ พ่อขอโทษ อือ ไปการหน่อย โช เป็น ว์ สิเป็นดาวมาอยู่เอาเข้ามาเอาพิษไว้เนี่ยโอ้เอาออกเนี่ยปลาน่ะปานนี้เฮียมาพุ่น โอ้ยยุ่งใครเยอะนะครับพี่น้อง มันบ่อยากนั่งสูงบ่อยากมันตกตังซุ่มมีก้อบ่มีถิ่น คนคิดดินเนาะ คนกิน มันอยากมันตกตัง อยู่กับดินกินกับทรายบ่ พวกเขาหลาย หาขวาหอยไปน้ นั่นก็กินดอกเสียบบานนี่ ได้หลายอยู่น้ำปลามันบ่ค่อยนัวน้ำปลากาย ำโอ้ยตีกินแบบรสต้มยำเลย เฮ้ยมากินน้ำกันให้ผู้ไข่ผู้หนาวอยู่กับให้ช่วงให้เศร้าเด้อมาอยากมากินน้ำกัน ก๋วยจับขาหมู ขาหมูอุบลว่าแม่นขาหมูเยอรมัน เบิ่งไอ้ตีแล้วปรุงที่ล่ะปื้ยตาเสบใส่ โอ้ยต้องหอนต้องเสียมาบ่ทันเคยกินเงินคนบ่ได้พวกคนนี้ โอ้ยพี่น้องเลย คอแสบเนาะเอาไม่ให้ก๋วยจับก็แสบเนาะป้าติ๋ว ต้มจะมะขาม เอาว่าเฮ็ดเป็นต้มยำก็แสบรสต้มยำนะ แซ่บ ก็ควรไปฟัง ตอนไปฟังคุณเนาะบ่ว่ายานผู้บ่าวแลนน ทางสปป ำเนี่ยผู้บ่าวแลนน ก็มีกินไทยแลนด์ หาเรือหาร้อยไปกินก๋วยจับ50 บาทแม่นบ่ ผู้บ่าวแล้วจะฟังผู้บ่าวซุ่มสุกกันแล้วทุก ำว่าผู้บ่าวตำรวจคุณเด้อ สุกกระสุกซุ่มดันขึ้น ผู้ หม้อ บ่าวตำรวจเด้ออยู่นั่น โอ้เปื่อยดีพ่อเอ้ยหมู เดี๋ยวดีจังไดผู้ซุ่มสุกกระสุกเห็นตัวเนี่ยหาคนอยู่น่ะสิบ่พอนี่มันตอนตะโกนเดี๋ยวดีอยู่ คือดีตอนบ่เปลี่ยนสี อยู่ดีอยู่เด้อล่ะ โอ้ย พอตะโกนไฟใหม่บ่ปาน หน้าตาว่าแม่นดาราเกาหลีคุณเด้อล่ะผู้บ่าวทั้งน่ะ ทุกจานโหดเลย ฮะ หาว่าเขาหลาย แต่ว่าความงามเดี๋ยวเนาะ การโพดของปล่อยทั้งหมด ว่าเขาดำ คนรอ ตะโก สูยังเนาะ กระซุ่มสุกรสน่ะนะเพราะมันกันน่ะนะคนหาอยู่หากินคือกัน คนดำน่ะมันยังตะบ่ตกสี เพิ่นทำมาหากินพี่น้อง อืม ดีผิวอันนั่นดีก็ดำแดงไอ้ยขาวแดงทำไปว่าได้ดอกยานผู้บ่าวติดมานำ จักใครสิเลี้ยงไผบ่ อยากไปที่เลี้ยงไปก็ว่าไปอยู่โดนก็ได้ยังไง ผู้สาวขายบักจองนั่นเด้อไม่ สาว เว รุดตัวนะ ไม่เวถามแบบจะเป็นสาวนี่เป็นผู้สาวสำหรับบ่เพิ่นว่า มีครัวระบบ นี่ผัวเราบ่มีแล้วเพิ่นว่า เ
ฮ้อน บ่แซ่บเด้ไล่กับพระนครบ่ อืม พอดีเด็กๆไม่กินเหรอเด็ก กินละ ๆคอมันแซ่บอยู่เด้อืม กล้าที่ไปเปิดขายจับขายตอนนี้